ขุมทรัพย์พันปีอัญมณีแห่งอาณาจักรอินโดนีเซียทองคำที่ถูกโยนลงน้ำทุกวันเพชรยักษ์ที่ถูกซ่อนไว้ในสงครามและความลึกลับของอัญมณีบนรอยพระบาทกษัตริย์วันนี้ป้าอุ้มจัดเต็มประวัติศาสตร์อัญมณีอินโดนีเซีย 5,000 ปีในคลิปเดียวจบใครไม่อยากพลาดเรื่องเล่าสุดไนซ์ห้ามเลื่อนผ่านนะจ๊ะว่าแล้วไปกันเลยสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ป้าอุ้มจะพาย้อนเวลาไปไกลกว่าที่เคยเล่ามารู้ไหมจ๊ะว่าความรักในอัญมณีของชาวอินโดนีเซียไม่ได้เริ่มแค่1,000 ปีนะแต่มันยาวนานถึง 5,000 ปีมาแล้วจ้าป้าไปเจอหลักฐานที่น่าทึ่งมากที่ภูเขาป่าดังพีระมิดที่อาจจะเก่าแก่ที่สุดในโลกที่นั่นเขาขุดพบกำไลหินแจสเปอร์สวยๆตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยละจ้าต่อมาเมื่อ 2,000 ปีก่อนในมหากาพย์รามายณะที่เล่าว่าสุครีพเคยส่งทัพวานรมาตามหานางสีดาถึงชวาทวีปที่แปลว่าดินแดนแห่งทองคำความประณีตของช่างทองยุคนั้นเขามีเทคนิคการทำลวดลายเม็ดไข่ปลาหรือที่เรียกว่า granulation เป็นการเอาเม็ดทองเล็กๆจิ๋วๆมาเรียงต่อกันเป็นลวดลายอย่างวิจิตรลองนึกภาพตามนะจ๊ะทองคำแท้ๆที่เหลืองอารามประดับด้วยทับทิมสีแดงสดหรือแก้วตาแมวที่เชื่อกันว่าช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายมันทั้งสวยและดูขลังมากจริงๆด้วยความขลังและพลังของอัญมณีเหล่านี้แหละจ้าที่นำไปสู่เรื่องราวปาฏิหาริย์ในตำนานรามายณะแต่เชื่อไหมจ้าว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตำนานเพราะที่เกาะปานาอิตันได้ค้นพบรูปปั้นพระพิฆเนศเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 1จริงๆในรามายณะนั้นพระรามคืออวตารของพระวิษณุซึ่งเชื่อกันว่ากษัตริย์ก็คืออวตารของพระวิษณุเช่นกันที่ชวาตะวันตกกษัตริย์ผู้พิชิตอย่างพระเจ้าปุรณวรมันแห่งอาณาจักรตารุมานากายังได้ทิ้งรอยพระบาทและรอยเท้าช้างศึกคู่ใจสลักไว้บนหินเลียนแบบพระวิษณุหรือพระรามเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ใกล้ๆกับแม่น้ำจาคุงด้วยจ้าณอาณาจักรศรีวิชัยที่เมืองปาเลมบังกษัตริย์ศรีชยานาสะพระองค์ทรงสร้างกองทัพเรือที่ยิ่งใหญ่ควบคุมการค้าอัญมณีทุกชนิดที่ผ่านช่องแคบมะละกาและสุนดาไม่ว่าจะเป็นทับทิมจากอินเดียหรือหยกจากจีนท่านใช้วิธีบังคับซื้อสินค้าล้ำค่าในราคาที่กำหนดแล้วนำมาขายต่อให้กับพ่อค้าชาติอื่นในราคาที่สูงกว่ามากซึ่งกำไรมหาศาลตรงนี้ก็คือภาษีทางอ้อมที่เข้าคลังหลวงนั่นเองจ้าทุกคนรู้ไหมจ๊ะกษัตริย์ศรีวิชัยรวยขนาดไหนในบันทึกของนักเดินทางชาวอาหรับที่ชื่อว่าอาบูซาอิดเคยเล่าไว้ว่ากษัตริย์แห่งศรีวิชัยในราชวงศ์ไสเลนทราทรงร่ำรวยมหาศาลจนมีธรรมเนียมแปลกๆคือท่านจะให้คนหล่อแท่งทองคำก้อนใหญ่ๆแล้วนำไปโยนลงในสระน้ำหน้าพระราชวังทุกเช้าเพื่อแสดงว่าความมั่งคั่งของอาณาจักรนี้ให้ไหลเวียนไม่จบสิ้นและพอท่านสิ้นพระชนม์ทองพวกนี้ก็จะถูกนำขึ้นมาแจกจ่ายเป็นทานให้ประชาชนจ้าเรื่องที่ฟังดูเกินจริงนี้กลับมีหลักฐานปรากฏขึ้นมาในยุคเราจ้าเมื่อปี 2011 มีคนงานไปขุดลอกทรายในแม่น้ำมูซีที่เมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราแล้วดันไปเจอสมบัติทองคำมหาศาลจมอยู่ใต้โคลนตมจนนักโบราณคดีทั่วโลกต้องหันมามองที่นี่และขนานนามที่แห่งนี้ว่าเป็นเกาะทองคำ Island of Gold ที่ซ่อนสมบัติในเทพนิยายซินแบดไว้อาจเป็นที่นี่จ้าถ้าเขารวยขนาดนั้นทำไมเราไม่เจอซากวังหินหรือวัดใหญ่โตเหมือนที่อื่นเลยนี่แหละจ๊ะคือกิมมิคที่น่าทึ่งเพราะศรีวิชัยในยุคนั้นเป็นเมืองลอยน้ำจ้าบ้านเรือนไปจนถึงพระราชวังส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้และตั้งอยู่บนแพลอยน้ำพอเวลาผ่านไปนับพันปีไม้พวกนี้ก็ผุพังหายไปหมดเหลือทิ้งไว้เพียงทองคำและอัญมณีล้ำค่าที่หนักเกินกว่าจะลอยน้ำได้ให้จมลงสู่ก้นแม่น้ำรอวันที่นักดำน้ำท้องถิ่นจะลงไปขุดค้นเจอในวันนี้นั่นเอง
สิ่งที่พวกเขาเจอในแม่น้ำมูซีมีตั้งแต่พระพุทธรูปทองคำประดับพลอยเม็ดเป้งแหวนทองคำสลักคำว่าความรุ่งโรจน์ไปจนถึงขลุ่ยรูปนกยูงแต่รู้ไหมจ๊ะทองที่ว่าเยอะขนาดนั้นยังล้ำค่าไม่เท่าเพชรจากเกาะบอร์เนียวหรือกาลิมันตันจ้าที่บอร์เนียวเราพบจารึกยูพาของมหาราชามุนวรมันผู้ใจดีท่านบริจาคทองคำและอัญมณีมากมายให้พราหมณ์เพื่อแสดงบุญญาบารมีซึ่งในยุคต่อมาเรายังขุดพบเพชรยักษ์อย่างตรีศักติที่หนักถึง167กะรัตและเพชรสีน้ำเงินหายากอย่างเชลซีบลูในแผ่นดินนี้ด้วยนะจ๊ะและนั่นคือจุดกำเนิดความรุ่งเรืองของเพชรกาลิมันตันที่โด่งดังมานับพันปีจนกลายเป็นของบรรณาการชั้นสูงที่กษัตริย์ศรีชยานาสะส่งใช้ประดับเครื่องราชูปโภคเพื่อแสดงพลังแห่งศรัทธาในพุทธศาสนามหายานจ้าความรวยจากอัญมณีและทองคำถูกเปลี่ยนเป็นแรงศรัทธากษัตริย์หลายพระองค์ในราชวงศ์ไสเลนทราทรงร่วมกันสร้างบุโรพุทโธพุทธสถานขนาดใหญ่ที่ประดับประดางงดงามทุกคนลองนึกภาพดูนะจ๊ะเครื่องประดับทองคำแท้ที่ขุดพบในยุคนั้นมันมีความละเอียดที่เรียกว่างานช่างแบบมาตารำโบราณในบุโรพุทโธประดับด้วยพลอยสีที่แสดงถึงลำดับชั้นทางสังคมและความเชื่อทางการเมืองอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวซึ่งงานช่างทองที่ใช้ประดับวัดในวันนั้นมันกลายเป็น DNA ที่ส่งต่อมาถึงปัจจุบันนี้จ้าส่วนทางชวาตอนกลางมหาราชาศรีสัญชัยและมหาราชปิกาตันก็สร้างเทวาลัยปรัมบานันเพื่อบูชาเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันจ้าหลังจากยุคที่สร้างวิหารปรัมบานันอันยิ่งใหญ่ชวาก็เข้าสู่ช่วงผลัดแผ่นดินจนมาถึงรัชสมัยของพระเจ้าแอลังกาผู้รวบรวมอาณาจักรคาฮูริปันให้กลับมาเรืองรองอีกครั้งท่านทรงฟื้นฟูเส้นทางสายไหมทางทะเลทำให้ทองคำและอัญมณีล้ำค่าไหลเวียนกลับมาในเกาะชวาอีกและกลายเป็นรากฐานที่ส่งต่อความมั่งคั่งมาให้อุตสาหกรรมอัญมณีของอินโดนีเซียจนถึงปัจจุบันจ้าหลังจากรัชสมัยของพระเจ้าแอลังกาสิ้นสุดลงดินแดนแห่งนี้ผ่านการเปลี่ยนผ่านและหล่อหลอมทางวัฒนธรรมมาอย่างยาวนานจนเข้าสู่จุดสูงสุดที่ป้าต้องขอยกให้เป็นยุคทองที่แท้จริงของอัญมณีอินโดนีเซียนั่นคือยุคมัชปาหิตจ้าป้าบอกเลยว่ายุคนี้ไม่ใช่แค่รวยนะจ๊ะแต่มันคืองานฝีมือที่ประณีตจนน่าเหลือเชื่อจุดเด่นที่ต้องจดจำไว้เลยคือคลังสมบัติแห่งวอนาโบโยจ้ามีการขุดพบเครื่องทองและอัญมณีหนักรวมกว่า15กิโลกรัมของที่เจอมีทั้งถ้วยทองสลักลายรามเกียรติ์มงกุฎและแหวนประดับอัญมณีเม็ดเคืองหรือเม็ดค่อนข้างใหญ่สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าอัญมณีในยุคนั้นไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่มันคือการแสดงฐานะทางจิตวิญญาณของผู้สวมใส่ด้วยจ้าที่ป้าทึ่งมากคือกุลทนหรือตุ้มหูจ้าช่างสมัยมัชปาหิตสามารถฝังอัญมณีลงบนแผ่นทองบางๆได้ละเอียดสุดๆจนกลายเป็นต้นแบบงานเครื่องทองที่บาหลีสืบทอดมาถึงทุกวันนี้และที่ขาดไม่ได้คือกรีดจ้าด้ามและฝักกรีดของชนชั้นสูงจะถูกประดับด้วยเพชรดิบอินตันทับทิมและหยกเพื่อเป็นเครื่องรางคุ้มครองและแสดงอำนาจบารมียุคนี้เองที่เริ่มมีการนำเพชรดิบจากบอร์เนียวเข้ามาใช้ในราชวงศ์อย่างกว้างขวางสรุปง่ายๆนะอัญมณีมัชปาหิตคือการนำความเชื่อทางศาสนามาใส่ในดีไซน์ทุกชิ้นจะมีลวดลายเทพเจ้าหรือสัตว์มงคลเพื่อสื่อถึงพลังวิเศษก่อนที่กระแสของศาสนาอิสลามจะเริ่มเข้ามาเปลี่ยนแปลงดินแดนแห่งนี้ในเวลาต่อมาจ้าแต่พอเข้าสู่ศตวรรษที่13เมื่ออารยธรรมอิสลามเข้ามาแทนที่จากเดิมที่นิยมทำรูปเทพเจ้าพระโพธิสัตว์หรือสัตว์มงคลตามความเชื่อพุทธพราหมณ์ก็เปลี่ยนมาเป็นลายพฤกษาดอกไม้ใบไม้และลายเรขาคณิตที่มีความสลับซับซ้อนแทนเพื่อให้สอดคล้องกับหลักศาสนาอิสลามที่ไม่สนับสนุนรูปเคารพ
กฤษกลายเป็นเครื่องยศทางมุสลิมและได้ถูกยกระดับให้เป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรมและความเป็นชายในวัฒนธรรมอิสลามมลายูชวาอารยธรรมอิสลามไม่ได้ทำให้งานช่างอัญมณีหายไปแต่กลับเปลี่ยนทิศทางศิลปะแทนในสมัยนี้มีแหวนตราที่เปลี่ยนหน้าที่จากการเป็นเครื่องรางในสมัยพุทธพราหมณ์มาเป็นเครื่องมือบริหารราชการในสมัยอิสลามโดยเฉพาะกระแสการสวมใส่หินอาเกตตามความเชื่อเรื่องแหวนนบีซึ่งตามประวัติและคำบอกเล่ากล่าวว่าท่านนบีมูฮัมหมัดทรงสวมแหวนที่ทำจากเงินและหัวแหวนเป็นหินอาเกตสีแดงส้มจากเยเมนโดยสวมไว้ที่นิ้วก้อยหรือนิ้วนางข้างขวาและที่สำคัญคือแหวนนั้นคือแหวนตราจ้าเพราะท่านใช้ประทับตราบนจดหมายที่ส่งไปยังกษัตริย์และเจ้าเมืองต่างๆในสมัยนั้นทุกวันนี้โดยเฉพาะผู้ชายที่นี่นะจ๊ะนิยมใส่แหวนวงใหญ่ๆที่หัวแหวนประดับด้วยหินอาเกตที่เรียกว่าบาตุอาคิกกันเต็มไปหมดมันไม่ใช่แค่เทรนด์แฟชั่นเท่ๆนะจ๊ะแต่มันคือศักดิ์ศรีและความเชื่อเรื่องพลังคุ้มครองที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษนับพันปีนั่นเองจ้าพอเข้าสู่ยุคที่ชาวเนเธอร์แลนด์เริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาในปี 1894 เกิดเหตุความขัดแย้งครั้งใหญ่ขึ้นที่เกาะลอมบอกเมื่อกองทัพดัตช์เข้าแทรกแซงความขัดแย้งระหว่างเจ้าเมืองท้องถิ่นจนบานปลายกลายเป็นสงครามและเมื่อฝ่ายดัตช์เป็นผู้ชนะในครั้งนั้นสิ่งที่ชาวโลกตั้งตะลึงคือการค้นพบขุมทรัพย์มหาศาลภายในวังมหาเสนาบดีจ้าทุกคนเชื่อไหมจ้าว่าสมบัติที่ถูกบันทึกไว้นั้นมีทองคำหนักถึง230กิโลกรัมและเงินแท้ๆอีกเกือบ7ตันนี่ยังไม่นับรวมเครื่องประดับอัญมณีล้ำค่าอีกนับไม่ถ้วนเลยนะจ้าซึ่งสมบัติเหล่านี้ถูกส่งไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ในเนเธอร์แลนด์อยู่นานนับ100 ปีจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เองมีการเจรจาและส่งมอบสมบัติบางส่วนกลับคืนสู่มาตุภูมิอินโดนีเซียเพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาความรุ่งเรืองในอดีตต่อไปจ้าและที่ระทึกใจที่สุดคือช่วงสงครามโลกครั้งที่2จ้าเมื่อญี่ปุ่นได้เข้ายึดครองหมู่เกาะอินโดนีเซียอัญมณีล้ำค่าจำนวนมากถูกรวบรวมเพื่อใช้เป็นทุนสงครามงานศิลปะช่างทองที่เคยประณีตต้องหยุดชะงักลงเพราะความวุ่นวายของบ้านเมืองในยุคนั้นจนเกิดเป็นตำนานขุมทรัพย์สงครามที่สาบสูญไปตามเกาะต่างๆจ้าที่ชัดเจนที่สุดคือเรื่องของเรือรบอาชิงการะของกองทัพเรือญี่ปุ่นที่ถูกยิงจมลงที่ช่องแคบแบงกาซึ่งอยู่ใกล้เกาะสุมาตราในน่านน้ำอินโดนีเซียในปี 1945 ซึ่งลือกันว่าในเรือลำนั้นบรรทุกทองคำมหาศาลและอาจมีอัญมณีล้ำค่าที่ยังจมอยู่เป็นปริศนาใต้ท้องทะเลอินโดนีเซียมาจนถึงทุกวันนี้จ้าจากรอยเท้าทหารวานอนสู่เรือสมบัติที่สาบสูญวันนี้เรายังมีอัมพันธ์สีน้ำเงินจากสุมาตราที่เรืองแสงได้มหัศจรรย์และหินบาจันที่ยิ่งใสเหมือนมีชีวิตหินเหล่านี้แหละจ้าที่ประธานาธิบดีอินโดนีเซียเคยมอบให้บารักโอบามาจนเกิดเป็นไข่อัญมณีไปทั่วโลกในปี 2015 เห็นไหมจ๊ะว่าทุกอัญมณีในแผ่นดินนี้มีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นเสมอใครชอบเรื่องเจาะลึกแบบป้าอุ้มอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ๊ะขอขอบคุณภาพประวัติศาสตร์จากวิกิพีเดียนะจ๊ะบางทีอัญมณีเหล่านี้อาจยังถูกค้นพบไม่หมดก็ได้นะจ๊ะเพราะใต้ทะเลอินโดนีเซียยังมีขุมทรัพย์ที่ไม่มีใครได้กลับมาเล่าเรื่องอีกเลยสวัสดีจ้า